คุณผู้ฟังท่านใดบ้างครับที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารมีใครบางคนอยากให้เราทำอะไรเราก็ไม่กล้าปฏิเสธสุดท้ายก็ต้องจำใจยอมทำมีใครบ้างครับที่เจอปัญหารู้สึกว่าเสียเปรียบทุกครั้งเลยเวลาต้องเจรจาต่อรองหรือบางครั้งไม่รู้ที่จะพูดในที่ชุมนุมอย่างไรเราไม่รู้ว่าเราจะโน้มน้าวใครอย่างไรแล้วก็หนักใจมากเลยว่าเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารมีคุณผู้ฟังท่านใดเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ช่วยคอมเมนต์ประสบการณ์ของตัวเองหน่อยเผื่อที่ว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนที่กำลังเรียนรู้คลิปนี้อยากจะลุกขึ้นมายกระดับทักษะการสื่อสารครับและทุกท่านไม่ต้องห่วงครับทุกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการถูกคนอื่นตำหนิแล้วไม่รู้จะรับมืออย่างไรก็รวมอยู่หนึ่งในคัมภีร์เล่มนี้ครับวิธีพูดกับคนครับ หนังสือเล่มนี้ครับดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่คุณผู้ฟังครับถ้าทุกท่านฟังคลิปนี้จบรูปแบบการสื่อสารของท่านจะมีชั้นเชิงท่านจะไม่ตกเป็นรองในการโต้วาทีในการโน้มน้าวนี่คือสิ่งที่ผมจะเดิมพันครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเราได้เริ่มมาตระหนักกันครับทักษะการสื่อสารมันสำคัญพอๆกับทักษะความเชี่ยวชาญในด้านการทำงานของท่านเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จท่านจะเริ่มได้เป็นผู้นำถึงจุดนั้นแหละครับทักษะการสื่อสารจะสำคัญยิ่งกว่าความเชี่ยวชาญในหน้าที่การงานเสียอีกโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ท่านจะต้องเป็นผู้นำครับจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับคนที่มีความสามารถในการสื่อสารในระยะยาวเขาจะไปได้ไกลกว่าคนที่เก่งงานเพียงอย่างเดียวเพราะคนที่สื่อสารเก่งมักจะไม่ได้เก่งแค่งานแต่เขาจะเก่งคนด้วยครับกับอีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นจิตวิทยาของมนุษย์คำนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกตามนะครับ Pygmalion Effect พูดตามผมได้เลยครับ Pygmalion Effect Pygmalion Effect ครับคือความสามารถในการปรับเปลี่ยนไปตามความคาดหวังยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณผู้ฟังเข้าสัมภาษณ์งานในที่แห่งหนึ่งแล้วท่านเตรียมตัวสัมภาษณ์มาดีมากท่านเตรียมข้อมูลเตรียมบุคลิกภาพมาอย่างดีพอเข้าไปสัมภาษณ์ครับแน่นอนว่าคนที่มาสัมภาษณ์ท่านก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมคนคนนี้ดูมีความเป็นมืออาชีพมากเลยถ้าเรารับเขาเข้ามาเขาจะต้องเป็นคนที่สำคัญขององค์กรแน่ๆแล้วเจ้าความคาดหวังนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณผู้ฟังเริ่มผลักดันตัวเองโดยอัตโนมัติจากเพียงแค่การสื่อสารที่ดีสิ่งนี้คือ Pygmalion Effect ดังนั้นครับการสื่อสารส่งอิทธิพลกับชีวิตของเรามากเรามาเริ่มกันหากเราต้องการพูดกับคนเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียเปรียบหรือตกเป็นรองใครในทุกบริบทของความสัมพันธ์อันนี้จะเป็นชุดคำถามที่เรามาตั้งให้กับตัวเองก่อนครับคำพูดก่อนที่เราจะใช้เราเป็นนายเขาแต่เมื่อเราใช้ไปแล้วเขาจะกลายเป็นนายของเราทันทีคุณผู้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงครับดังนั้นเรียนรู้ที่จะใช้ทั้งเจ้านายแล้วท่ารับใช้คนนี้ให้มีประสิทธิผลกันดีกว่าครับเฟสที่1หากต้องการเรียนรู้ทักษะการพูดให้ทรงพลังให้มีคุณภาพเราจะต้องเข้าใจเรื่องของจิตวิทยามนุษย์จงใช้สติมากกว่าอารมณ์ผมจะแบ่งโซนการใช้ความคิดของมนุษย์ออกเป็น2 ส่วนนะครับและผมอยากให้คุณผู้ฟังทำ incantation ด้วยการพูดตามกับผมเพราะท่านจะเข้าใจโดยอัตโนมัติส่วนแรกครับอารมณ์ก็คือ system 1พูดตามผมได้เลยครับ system 1 system 1ครับคือระบบการคิดของมนุษย์ที่อิงอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกและสัญชาตญาณในขณะอีกขั้วหนึ่งคือ system 2ครับเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะครับใช่ครับ System 2 System 2ครับคือรูปแบบการคิดของมนุษย์ที่ว่าด้วยการใช้ตรรกะและเหตุผลแน่นอนว่าหลายท่านเคยได้ยินเรื่องราวนี้จากหนังสือ Thinking Fast and Slow และบางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วครับแต่บางทีเราลืมว่าหลายครั้งมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วย System 1มากกว่า System 2และก็หลายครั้งเช่นกันเมื่อเราถูกขับเคลื่อนด้วย System 1บ่อยๆเราจะไม่รู้เท่าทันตัวเองเราจะเริ่มตอบสนองด้วยปฏิกิริยาหุนหันพลันแล่น
และนั่นเองมักจะเป็นปัญหาของการสื่อสารครับเราปล่อยให้ System 1มาควบคุมเรามากจนเกินไปคำถามก็คือหากเราต้องการที่จะควบคุมให้ตัวเองสามารถใช้ System 2ได้อย่างมีประสิทธิผลเราต้องรู้อะไรและถ้าหากพูดถึงเรื่องของการสื่อสารและความมั่นใจครับการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจะเป็นการยกระดับทักษะเหล่านั้นเมื่อคุณมีความสามารถในวิชาชีพที่เท่าเทียมกันคนที่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษจะมีโอกาสได้งานในบริษัทที่มีชื่อเสียงมีข้อได้เปรียบในด้านความก้าวหน้าในอาชีพและแน่นอนครับด้านความสำเร็จแอปพลิเคชัน Elsa Speak ที่ใช้เทคโนโลยี AI ในการช่วยเรียนภาษาอังกฤษแอปนี้ครับได้รับความร่วมมือโดย Google และมีเทคโนโลยี AI ชั้นนำระดับโลกซึ่งพร้อมเป็นส่วนสำคัญในทักษะภาษาอังกฤษของคุณครับด้วยเทคโนโลยี AI ในแอปพลิเคชันนี้จะสร้างเส้นทางการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะคุณอาจอยากจะเพิ่มทักษะการออกเสียงจังหวะการพูดรวมไปถึงบทสนทนาประจำวันเพียงแค่คุณเข้าไปที่เมนู Daily Lesson ครับซึ่งแอปพลิเคชันจะแนะนำและให้คุณได้ฝึกฝนในทุกวันและที่สำคัญคุณสามารถฝึกสื่อสารกับ AI ตัวต่อตัวได้เหมือนกับการคุยกับเจ้าของภาษาที่เป็นคนเลยครับนี่คือฟังก์ชันที่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของไวยากรณ์และการใช้คำศัพท์ของคุณแน่นอนว่าระดับภาษาของคุณจะเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับครับด้วย Elsa Speak นี้เราจะกล้าฝึกกล้ารับคำติชมและยกระดับทักษะการสื่อสารได้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกท่านสามารถใช้โค้ดส่วนลด Library สำหรับใช้ลดราคาอย่าลืมกรอกโค้ดนี้นะครับและผมขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับการเรียนภาษาอังกฤษในปีใหม่นี้ครับข้อที่1ครับต่อไปนี้จงอย่าพูดอะไรครับเมื่อยามที่ท่านกำลังโกรธน่าแปลกไหมครับคู่มือวิธีการพูดแต่แรกเริ่มเราต้องเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรพูดครับก่อนอื่นเลยครับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณแซมฮอนนะครับแล้วก็ได้เอาปรัชญาของทั้งฟูเปรียบเป็นการเล่นคำก็คือกังฟูครับกังฟูก็คือการใช้ร่างกายในการต่อสู้ปกป้องตัวเองแต่ในทั้งฟูครับก็คือการใช้คำพูดของเราเนี่ยนะครับในการรับมือกับสถานการณ์ในชีวิตในยามที่เราโกรธระวังคำพูดให้ดีและถ้าเป็นไปได้เงียบไปเลยครับเพราะอะไรคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูครับเวลาที่หงุดหงิดเวลาที่เครียดโดยเฉพาะเวลาหลังเลิกงานแล้วกลับมาบ้านครับเคยรู้สึกไหมครับว่าเราจะหงุดหงิดง่ายมากในช่วงเวลานั้นและถ้าท่านใดมีครอบครัวนะครับผมเชื่อว่าเกือบ 80% มักจะมีปัญหาการสื่อสารกันก็ตอนช่วงเวลาที่หงุดหงิดง่ายนั่นแหละครับคุณผู้ฟังว่าจริงไม่จริงครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่สำคัญเวลาที่เราหงุดหงิดเวลาที่เราโกรธ System 1จะควบคุมเราอยู่ครับและเป็น System 1ที่ไร้ซึ่งเหตุผลไปเลย System 2ไม่สามารถมาต่อกรได้มันเลยมักจะทำให้มนุษย์พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดหรืออาจจะไปทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัวและถ้าคุณผู้ฟังลองพินิจพิเคราะห์ให้ดีครับปัญหาความสัมพันธ์มันก็เกิดมาจากความบกพร่องเล็กๆน้อยๆแต่ละจุดนี้แล้วมันสะสมกันมากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับดังนั้นวิธีพูดเมื่อโกรธก็คือเงียบหรือถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองกำลังโกรธใครสักคนอยู่เอากรอบความคิดเหล่านี้ไปใช้แล้วท่านจะเป็นนายเหนือความโกรธมากขึ้นอย่างแรกครับทุกคนทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรที่เขามีสมมติมีใครคนหนึ่งมาวิพากษ์วิจารณ์คุณผู้ฟังลองดูเข้าไปในจิตใจของเขาครับบางทีเขาอาจจะทำเต็มที่แล้วครับก็เขามีความรู้เท่านี้เขามีประสบการณ์เท่านี้เขาก็เลยตัดสินคุณไปแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรที่เขามีหากเขามีความรู้แบบที่เรารู้เขาก็อาจจะทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมหรือมีใครบางคนเป็นผู้ร่วมงานคุณผู้ฟังแล้วเขาทำงานผิดพลาดเชื่อเถอะครับขนาดนั้นเขาเองก็ทำเต็มที่แล้วในชุดความรู้ในชุดความสามารถและความมุ่งมั่นที่เขามีเขาทำเต็มที่แหละครับในทรัพยากรที่เขามีในตอนนั้นดังนั้นแทนที่เราจะโกรธลองเปลี่ยนเป็นเห็นอกเห็นใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับเขา
แบบนั้นจะไม่ดีกว่าหรือครับผมเชื่อว่าถ้าได้ลองทำท่านจะเห็นภาพมากขึ้นเยอะนี่คือชุดความคิดที่หนึ่งครับเป็นชุดความคิดที่สำคัญมากในการรับมือกับความสัมพันธ์ในชีวิตย้ำอีกรอบครับทุกคนล้วนทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรที่เขามีชุดความคิดที่สองหากเราเป็นเขาเราจะรู้สึกอย่างไรสมมุติมีใครบางคนไม่พอใจคุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนทำงานแล้วต้องรับมือกับลูกค้าแล้วอยู่ดีๆมีลูกค้าวีนมาเลยหงุดหงิดมาเลยสมมุติแล้วกันครับท่านเป็นคนรับลูกค้าที่จะไปเที่ยวบินแน่นอนครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับหน้าเด็กซ์ละกันหน้าโต๊ะเคาน์เตอร์จะเป็นฝ่ายที่รับลูกค้าบ่อยมากแล้วก็จะเจอการคอมเพลนบ่อยมากเทคนิคที่พวกเขาใช้ก็คือลองเปลี่ยนมุมมองครับสมมุติเที่ยวบินดีเลย์แล้วลูกค้าหงุดหงิดถ้าเราเป็นลูกค้าคนนั้นและเรามีนัดที่สำคัญแต่อยู่ดีๆเที่ยวบินมาดีเลย์ถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกอย่างไรกันนะเพียงแค่การคิดและการตั้งคำถามแบบนี้ครับมันจะเพิ่มความเอมพาธีหรือความเห็นอกเห็นใจของเราได้อย่างมหาศาลและความโกรธก็จะลดลงโดยอัตโนมัติครับนี่คือการใช้ System 2 มาควบคุม System 1 ครับและคำถามต่อไปคุณไลออนแต่สมมติว่าถ้าเราโกรธมากๆแล้วคนคนนี้เขาทำผิดเราไม่ควรไปโต้เถียงเขาอย่างนั้นหรือแบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเราสิเราจะต้องเป็นฝ่ายยอมรับตลอดเลยหรืออย่างไรจะมีคำคมหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับผมให้คุณผู้ฟังเลือกทางเลือกครับในชีวิตในความสัมพันธ์ท่านอยากเป็นฝ่ายถูกหรือท่านอยากมีความสุขครับถ้าอยากเป็นฝ่ายถูกเวลามีใครเห็นต่างจากเราก็โต้แย้งไปเลยครับไม่ต้องฟังเขาโต้แย้งไปเลยครับมีใครมาหงุดหงิดใส่เราก็หงุดหงิดกลับไปเลยครับหากเราหงุดหงิดใครก็ส่งโทสะไปให้เขาเลยครับเพราะเราเป็นฝ่ายถูกแต่เราจะมีความสุขกับชีวิตแบบนั้นหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราเลือกที่จะมีความสุขเราก็ต้องให้สิ่งนั้นกับผู้อื่นก่อนให้การรับฟังให้ความเข้าอกเข้าใจให้การเคารพและการไม่ตัดสินคำถามอีกครั้งหนึ่งครับในชีวิตนี้เราอยากเป็นฝ่ายถูกหรือเราอยากมีความสุขครับจบกระบวนการเปลี่ยน System ข้อที่1ครับข้อที่2ต่อไปนี้คือวิธีพูดครับสมมุติมีใครสักคนมีความทุกข์แล้วอยากมาปรึกษาเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะทำให้ความทุกข์ของเขาคลายลงตรงนี้สำคัญมากครับเราเหมือนจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรแต่หลายครั้งคนส่วนใหญ่ทำผิดครับยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังเคยมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วอยากจะเดินไปปรึกษาใครสักคนแต่เผอิญครับดูเหมือนว่าท่านยังพูดไม่จบเลยเหมือนเขาจะรีบให้คำแนะนำมาแล้วหรือคุณผู้ฟังเคยไหมครับอยากจะให้ใครสักคนรับฟังแต่เพียงแค่พูดหัวข้อมานิดเดียวเองหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยเพราะอีกฝ่ายชิงพูดมาหมดเลยและแน่นอนครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความทุกข์ของคุณผู้ฟังจากตอนแรกมันอาจจะไม่ได้คลายลงเลยแถมเซ็งมากกว่าเดิมด้วยเพราะไม่ได้ระบายหรือบางทีมีใครมาปรึกษาเราก็รีบที่จะให้คำแนะนำเขาไปก่อนเลยโดยที่จริงๆแล้วเขาอาจต้องการแค่คนรับฟังก็ได้นะครับและต่อจากนี้แหละครับผมจะให้คุณผู้ฟังกลายเป็นคนที่เก่งคนหลายครั้งจะมีคนมาปรึกษาเราหรือเราต้องการที่จะไปปรึกษาใครเอาเทคนิคนี้ไปใช้ครับนี่คือเทคนิคที่ผมมักจะใช้ถ่ายทอดในการบรรยายเรื่องของ storytelling และก็ people skill ผมจะนำบางส่วนมาให้นะครับแค่บางส่วนนี้ก็ฝึกยากเลยครับแต่ผมจะให้คุณผู้ฟังเริ่มฝึกเลยแต่ส่วนที่อยากให้เข้าใจก่อนก็คือหลายครั้งเวลาคนเรามีความทุกข์แล้วเขาอยากจะปรึกษาใครสักคนเราจะต้องมองให้ออกครับว่าคนคนนั้นต้องการคำแนะนำหรือเขาต้องการแค่คนช่วยฟังเขาหน่อยเพราะเขาอยากระบายออกมาตรงนี้ต้องสังเกตครับและส่วนใหญ่นะครับเกิน 70% คนที่มาปรึกษาเรื่องความทุกข์
จริงๆเขาต้องการคนฟังครับส่วนอีก 30% เขาต้องการคำแนะนำจริงๆและถ้าคุณผู้ฟังศึกษาเรื่องของการโค้ชคนท่านก็จะรู้เลยว่าการให้คำแนะนำที่ทรงพลังที่สุดคือการช่วยถามให้เขาได้คิดคำตอบด้วยตัวเองเรามาดูโมเดลนี้กันครับลิก้าโมเดล LICAR นี่คือรูปแบบพฤติกรรมในการสื่อสารที่สามารถพิชิตใจคนได้ทุกรูปแบบครับแต่ผมจะขอนำ LIC มาตัว A กับตัว R เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนไม่ฉะนั้นมันจะลึกเกินไปครับตัว L ครับก็คือ listen เวลาเราจะปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามกฎเหล็กของการสารสัมพันธ์หรือสนทนาก็คือฟังให้มากกว่าพูดครับการฟังจริงๆคือการฟังและสามารถทบทวนสิ่งที่อีกฝ่ายพูดได้การฟังจริงๆคือการฟังและสามารถคาดคะเนได้ว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกอย่างไรหากเราอยู่กับปัจจุบันไม่ค่อยเป็นเราจะเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ค่อยได้ครับการฟังยากกว่าการพูดมากๆครับดังนั้นกฎข้อแรกในการคลายทุกข์ให้คนก็คือหูต้องถูกใช้มากกว่าปากผมขอให้คุณผู้ฟังลอง challenge ตัวเองครับเวลาท่านพูดคุยกับใครและเขากำลังเป็นฝ่ายพูดขอให้ลองฟังโดยไม่ต้องคิดคำตอบอะไรไม่ต้องคิดเลยว่าท่านจะพูดอะไรต่อปล่อยแบงค์ไปเลยครับฟังอย่างเดียวอันนี้คือตัว L ตัวที่2คือตัว I ครับตัว I มาจากคำว่า infect การ infect คือการเผยแพร่อารมณ์ภาษากายมันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์คุณผู้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงครับตัว I เนี่ยแหละครับคือตัวสำคัญสมมติคุณผู้ฟังไปพูดคุยกับใครแล้วเขายืนกอดอกแล้วเขาก็ทำท่าทีเหมือนไม่สนใจคุณผู้ฟังคิดว่าตัวท่านจะรู้สึกอย่างไรครับรู้สึกไม่อยากพูดต่อใช่ไหมครับรู้สึกอึดอัดที่จะต้องคุยกับคนคนนี้แต่ถ้าเราไปคุยกับใครสักคนแล้วเขาท่าทีเปิดมีภาษากายมีสีหน้าพยักหน้าตอบรับเราทุกครั้งเราก็จะรู้สึกทำไมครับรู้สึกดีที่ได้คุยกับเขาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยก็ได้สิ่งนี้แหละครับคือการ infect ซึ่งกันและกันหากต้องการคลายทุกข์ให้คนภาษากายของท่านครับต้องทำท่าทีว่าใส่ใจเขานั่นเองต่อไปคือตัว C ครับ confirm ตัวนี้สำคัญมากมันเหมือนว่าเราจะรู้อยู่แล้วครับแต่มีน้อยคนที่จะทำตัว C ก็คือการพูดทบทวนสิ่งที่เขาพูดในรูปแบบของเราและปิดท้ายด้วยคำว่าถูกต้องไหมครับหรือใช่ไหมครับยกตัวอย่างครับสมมติคุณผู้ฟังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เล่ามาให้ผมฟังแล้วครับผมอินเฟกต์ผมมีภาษากายที่เปิดแล้วผมก็ใช้ตัว C คอนเฟิร์มอ๋อเมื่อกี้คุณเล่าว่าคุณเจอปัญหากับผู้ร่วมงานมันเลยทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจแล้วคิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตผมเข้าใจถูกต้องไหมครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับแค่คอนเฟิร์มตัวเดียวท่านพิชิตใจคนได้เลยฟัง infect confirm จบครับ LIC ส่วนตัว A กับตัว R เดี๋ยวจะเป็นจิตวิทยาเชิงลึกแค่3ตัวนี้คุณผู้ฟังก็มีความสามารถในการเป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมได้แล้วครับท่านสามารถซื้อใจคนได้แล้วสร้าง first impression ได้ตั้งแต่10นาทีแรกเลยจริงๆผมให้3นาทีแรกด้วยครับเอากลยุทธ์นี้ไปใช้นะครับและขอย้ำประโยคเดิมครับบางครั้งคนเราไม่ได้ต้องการคำแนะนำแต่ต้องการใครสักคนที่รับฟังเขาหน่อยก็เท่านั้นเองครับเอาล่ะครับต่อไปเรามาดูวิธีการสื่อสารอีกแง่หนึ่งสมมติคุณผู้ฟังเจอใครสักคนแล้วรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะเอาเปรียบอะไรสักอย่างเขาพยายามยัดเยียดงานที่เราไม่ควรต้องทำและเราก็ไม่กล้าปฏิเสธหลังจากนี้คุณผู้ฟังจะกลายเป็นคนที่กล้าปฏิเสธทันทีครับข้อที่3วิธีจัดการกับคนที่เอาเปรียบหรือมีท่าทีว่าจะโกงท่านครับเทคนิคนี้ง่ายมากครับการที่จะทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากจะเอาเปรียบก็คือการที่ทำให้คนคนนั้นรู้ว่า
อีกฝ่ายรู้เท่าทันเขากฎข้อนี้ครับจงแสดงให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าคุณเห็นสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังทำผมจะยกตัวอย่างให้ครับเพราะคุณผู้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆสมมติคุณผู้ฟังมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งครับชอบเอางานที่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของตัวท่านมาให้และท่านก็ไม่กล้าปฏิเสธแล้วก็รู้ว่าคนเนี้ยเหมือนเขาจะพยายามยัดเยียดงานแล้วเขาก็เทงานแล้วเขาก็ไปทำอย่างอื่นเขาดูขี้เกียจมากเลยวิธีนี้ครับคุณพูดออกไปได้เลยอ๋อนี่คุณเอางานมาให้คุณคงไม่กำลังเอางานนอกเหนือการรับผิดชอบมาให้ฉันหรอกใช่ไหมถามประโยคนี้ไปครับมันเป็นการส่งสัญญาณว่ารู้ทันนะหรือคุณผู้ฟังมีท่าทีว่ากำลังร่วมธุรกิจกับใครสักคนแล้วดูเหมือนว่าเขากำลังเอาเงินเล็กๆน้อยๆออกไปจากบริษัทขอคำปรึกษาเข้าไปเลยครับช่วงนี้เห็นว่าบริษัทมี transaction บางส่วนหรือ transaction แปลว่าธุรกรรมนะครับธุรกรรมบางส่วนที่ถูกใช้ไปโดยที่ไม่มีหลักฐานคุณพอจะแนะนำได้ไหมว่าเราควรจะทำอย่างไรสมมติคุณผู้ฟังรู้ว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยแหละครับเป็นต้นเหตุของธุรกรรมที่ผิดปกติการที่ไปขอคำปรึกษาแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกร้อนตัวครับแล้วเขาก็จะไม่อยากทำคุณผู้ฟังได้วิธีจัดการคนที่เอาเปรียบท่านไปแล้วนะครับการฉายแสงไปให้เห็นเลยว่าคุณกำลังรู้เท่าทันหรือการขอคำปรึกษาเขาจะเป็นวิธีการที่ดีครับที่จะทำให้ท่านลดพฤติกรรมของอีกฝ่ายโดยที่ยังไม่ทำลายความสัมพันธ์นั่นเองเอาล่ะครับเรามาดูกฎข้อที่4หลายสถานการณ์การไม่พูดคือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดผมจะมีเช็คลิสต์อย่างหนึ่งซึ่งเป็นเช็คลิสต์ที่สำคัญมากครับว่าท่านเป็นคนที่พูดเก่งหรือไม่หรือเป็นคนที่มีการสื่อสารที่เก่งหรือไม่คำตอบนั้นคืออะไรรู้ไหมครับเราทนความเงียบได้มากแค่ไหนครับผมกำลังใช้อยู่ครับความเงียบเมื่อกี้หรือที่เราเรียกกันว่า dead air หลายคนกลัวนะครับลองสังเกตดูครับเวลาเราพูดคุยกับใครพอมีช่วงเงียบนิดหน่อยก็จะมีใครสักคนเริ่มเติมบทสนทนาเข้ามาไม่ปล่อยให้ช่วงเงียบเกิดขึ้นนั่นคือสัญญาณของการเป็นนักสื่อสารที่ไม่เก่งครับเพราะนักสื่อสารที่เก่งจะรู้เลยว่าช่วงเงียบนี่แหละครับเป็นช่วงที่ดีมากในการเค้นความลับคนการไม่พูดนั่นเองรวมไปถึงการเชื่อมความรู้สึกของอีกฝ่ายช่วงเงียบเนี่ยแหละครับคือการทำให้อีกฝ่ายได้คิดได้ตกผลึกได้เชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองความสงบเงียบนี้มันส่งพลังมากครับทุกท่านและนักสื่อสารที่เก่งจะต้องใช้ให้เป็นศิลปะในการพูดคุยไม่เพียงพูดในสิ่งที่ถูกต้องแต่รวมไปถึงการไม่พูดการไม่สื่อสารในสิ่งที่ไม่ควรสื่อสารโดยเฉพาะในยามที่ถูกยั่วยุสมมุติมีใครเดินมาตำหนิคุณผู้ฟังวิพากษ์วิจารณ์เสียหายลองเปลี่ยนกลยุทธ์ดูครับแทนที่จะโต้ตอบอะไรสักอย่างยืนจ้องหน้าเลยครับจ้องหน้าเฉยๆเลยครับแล้วก็ฟังและปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณครับและอีกฝ่ายจะไม่กล้ามาตำหนิท่านอีกเลยถ้าเป็นบริบทคนที่มีระดับทางสังคมเท่าเทียมกันนะครับแต่ถ้าเป็นการรับมือกับหัวหน้าก็อาจจะต้องใช้อีกรูปแบบหนึ่งต้องแสดงความถ่อมตัวหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเจอคนที่ไม่ได้ห่างเรื่องชนชั้นกับเรามากมาตำหนิเราแล้วเราก็ไปตำหนิเขากลับสุดท้ายก็เป็นการโยนโทสะกันไปกันมาแล้วก็ไม่มีใครได้อะไรกลับไปเลยการไม่พูดเนี่ยแหละครับทรงพลังมากในช่วงเวลาแบบนี้รวมไปถึงหากไม่มีอะไรดีๆที่จะพูดถึงผู้อื่นระวังว่าเราจะไปนินทาเขาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามดังนั้นหากจะพูดถึงผู้อื่นจงพูดในแง่ที่ดีหากไม่มีแง่ที่ดีให้พูดไม่ต้องพูดจะดีที่สุดครับผมชอบประโยคหนึ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับท่านจะไม่เจอปัญหาในสิ่งที่ท่านไม่ได้พูดออกไป
แต่เมื่อท่านพูดออกไปแล้วโดยขาดการยั้งคิดปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นตามหลังมาจากสิ่งที่เราพูดไปนั่นเองจบเฟสที่1ครับวิธีการใช้การสื่อสารการพูดรวมไปถึงการไม่พูดต่อไปเรามาดูเฟสที่2ครับวิธีพูดที่สรรสร้างและวิธีพูดที่ทำลายผมขออนุญาตถามคุณผู้ฟังก่อนครับคุณผู้ฟังอยากใช้คำพูดในการสร้างแรงบันดาลใจคนและทำให้คนรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ครับหรือท่านอยากเป็นคนที่ใช้คำพูดไปกับการทำลายขวัญกำลังใจบั่นทอนจิตใจของผู้อื่นและทำให้คนอื่นรู้สึกว่าท่านไม่น่าคบหาท่านอยากเป็นแบบไหนครับผมเชื่อว่าเกือบ 100% ครับเราอยากให้คนรู้สึกว่าพูดคุยกับเราแล้วรู้สึกดีพูดคุยกับเราและรู้สึกสนุกจริงไม่จริงครับและต่อไปนี้แหละครับผมจะให้วิธีการที่คุณผู้ฟังใช้คำพูดในการสรรสร้างขวัญกำลังใจและท่านจะกลายเป็นคนที่เก่งคนข้อแรกครับหลีกเลี่ยงสงครามน้ำลายครับหลีกเลี่ยงการโต้แย้งโดยไม่จำเป็นนั่นเองผมขอนำคำกล่าวของคุณเดล คาร์เนกีครับวิธีการโต้แย้งกับคนที่เลิศเลอยอดเยี่ยมและสูงส่งที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงที่จะไปโต้แย้งกับเขาครับนี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับโดยคู่มือจากหนังสือเล่มนี้ก็คือการหลีกเลี่ยงการโต้แย้งครับท่านอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายถูกก็จริงแต่ชีวิตท่านจะมีความสุขเยอะมากครับเราอยากเป็นฝ่ายถูกหรืออยากมีความสุขครับต่อไปนี้จะเป็นกลยุทธ์นะครับ L L L Triple L สมมุติมีใครสักคนเห็นต่างจากคุณผู้ฟังหรือวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิแล้วทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกเจ็บมากเลยเอากลยุทธ์นี้ไปใช้ครับแล้วท่านจะกลายเป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะและทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอายไปเลย L L L มาจาก3คำภาษาอังกฤษครับ look lift lean look ก็คือมองหน้าเขาครับมองหน้าแบบปกติเลยครับเหมือนที่ผมกำลังมองคุณผู้ฟังอยู่ตัวที่2ก็คือ lift ครับ lift ก็คือยกคิ้วครับประมาณว่าน่าสนใจดี lift และตัวที่3ก็คือ lean ครับโน้มตัวไปข้างหน้านี่ครับนี่คือวิธีการโต้แย้งครับก็คือส่งสัญญาณไปว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเราก็ฟังและอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอีกคนที่เขากำลังโต้แย้งอยู่ดูเป็นคนสุขุมจังเลยน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้แน่ๆสักพักเขาจะหยุดพูดไปเองครับ Triple L ครับลองเอาไปใช้ดูครับเสร็จแล้วช่วยมาคอมเมนต์ทีครับทีนี้กับอีกคำหนึ่งหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าแต่ครับผมเข้าใจสิ่งที่คุณพูดนะครับแต่นี่แหละครับเวลาเราจะไปโต้แย้งกับใครคำว่าแต่มันจะปุดออกมาเยอะมากลองสังเกตดูครับคำว่าแต่จะถูกใช้บ่อยมากในบริบทแบบนี้สิ่งที่คุณพูดออกมาดีมากเลยนะครับแต่ผลงานของคุณดีมากเลยนะครับแต่เพียงแค่เติมคำว่าแต่ลงไปประโยคหลังจากนั้นมันจะขัดแย้งกับประโยคก่อนหน้าทันทีถูกต้องไหมครับอยากจะให้ฟีดแบ็กใครเราก็ชื่นชมเขาก่อนแต่เริ่มต่อไปด้วยคำว่าแต่สุดท้ายคำชื่นชมนั้นอีกฝ่ายก็จะไม่ได้จำเลยคำถามก็คือแล้วเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามนี้จะมีอยู่2คำที่คุณผู้ฟังเอาไปใช้ครับแล้วมันจะลดความรุนแรงในบทสนทนาได้ไปเยอะมากเปลี่ยนจากคำว่าแต่ไปเป็นคำว่าและหรือทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ครับสมมุติมีใครสักคนเห็นต่างจากคุณผู้ฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่คุณเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณก็บอกไปเลยครับสิ่งที่คุณพูดมามีเหตุผลมากเลยนะครับและผมชื่นชมในความคิดของคุณมากและผมเห็นเหมือนกันครับว่าหากสามารถทำตรงนี้แล้วเพิ่มส่วนนี้ไปผลงานมันจะดีกว่าเดิมครับและครับหรือบางทีครับเปลี่ยนจากคำว่าแต่ไปเป็นคำว่าและแล้วไม่ต้องให้ประโยคสอดคล้องกันก็ได้ครับสมมุติในการ
ฟีดแบ็กคนแล้วกันครับผลงานที่คุณทำออกมาสวยมากเลยนะครับชื่นชมในความพยายามเลยและเรายังสามารถพัฒนาตรงนี้ได้อีกมันจะเป็นส่วนของจุดๆเพื่อที่จะจุดๆไม่มีคำว่าแต่เลยประโยคมันอาจจะดูแปลกกว่าเดิมนิดหน่อยครับแต่มันดีกว่าการใช้คำว่าแต่แน่ๆเพราะอีกฝ่ายจะไม่รู้สึกต่อต้านนั่นเองอันนี้ต้องฝึกครับหรือถ้าคุณผู้ฟังไม่สันทัดการใช้คำว่าและก็เปลี่ยนเป็นคำว่าทีนี้ผลงานที่คุณทำออกมามันดูดีมากเลยนะครับทีนี้ผมพอจะมีบางส่วนแนะนำให้ได้ขออนุญาตแนะนำได้ไหมครับมีการขออนุญาตด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เดินเกมตามปกติเอาคำว่าแต่ออกไปจากพจนานุกรมให้มากที่สุดครับออกไปจากบทสนทนาด้วยให้มากที่สุดเปลี่ยนเป็นคำว่าและหรือทีนี้เห็นไหมครับศิลปะการสื่อสารมันมีอะไรที่เหมือนจะง่ายแต่มันต้องฝึกครับเอาล่ะครับข้อที่2วิธีการพูดที่สร้างสรรค์และไม่ทำลายคนจงเป็นโค้ชอย่าเป็นนักวิจารณ์ครับข้อนี้สำคัญมากครับโค้ชคือคนที่คอยส่งคำถามให้อีกฝ่ายได้คิดในขณะที่นักวิจารณ์ก็จะส่งคำตอบและคำแนะนำไปเลยเวลาเราจะปรึกษาใคร 90% เราอยากเจอโค้ชเราไม่ได้อยากเจอคนวิจารณ์คุณผู้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงครับเพราะอะไรรู้ไหมครับสุดท้ายแล้วเราทุกคนมีคำตอบบางอย่างที่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแล้วการที่เราได้เจอใครสักคนที่ส่งคำถามดีๆมามันจะทำให้เราได้คิดได้หาคำตอบและร้อยทั้งร้อยมักจะเจอครับถ้าเจอโค้ชต่อไปนี้ผมจะทำให้คุณผู้ฟังได้กลายเป็นโค้ชครับหนึ่งในคำพูดที่กระตุ้นอีโก้คนมากที่สุดก็คือคุณควรทำแบบนั้นแบบนี้หรือคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้ประโยคดังกล่าวครับตัดออกไปได้เลยครับเพราะมันจะทำให้เรากลายเป็นนักวิจารณ์คำว่าควรหรือคำว่าต้องครับมันคือการส่งสัญญาณว่าผมรู้ดีกว่าคุณและคุณควรทำตามที่ผมพูดแต่มนุษย์ทุกคนเรามีอีโก้มีกำแพงอีโก้ถูกต้องไหมครับการสื่อสารทำนองนี้ท่านจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยอีกฝ่ายจะไม่รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยหรืออาจจะต่อต้านด้วยผมเชื่อว่าถ้าท่านมีลูกหรือมีน้องน่าจะเข้าใจดีลูกควรทำแบบนี้ลูกต้องทำแบบนั้นแบบนี้สิผลลัพธ์ก็คือตรงกันข้ามใช่ไหมครับน้องก็เหมือนกันน้องควรทำแบบนั้นน้องต้องทำแบบนี้สุดท้ายน้องไม่ฟังเพื่อนก็เหมือนกันครับนายควรทำแบบนั้นเธอควรทำแบบนั้นคุณควรทำแบบนี้สุดท้ายเหมือนจะฟังครับแต่ก็ไม่ได้ฟังเพราะคำพูดประโยคทำนองนี้มันไปกระตุ้นอีโก้คนวิธีการที่ดีที่สุดก็คือใช้คำถามครับอันนี้เป็นกลยุทธ์แรกนะครับใช้คำถามสมมุติมีใครสักคนมาปรึกษาคุณผู้ฟังก็ส่งคำถามไปเลยคุณคิดว่าพอจะมีวิธีการอะไรบ้างหรือขั้นตอนเล็กๆที่คุณสามารถเริ่มทำได้เลยในตอนนี้ครับช่วยแนะนำผมหน่อยเดี๋ยวอีกฝ่ายเขาก็จะหาคำตอบเจอเองแล้วเชื่อไหมครับคำตอบที่เขาส่งมามันอาจจะเหมือนกับที่คำตอบที่คุณจะส่งให้เขาไปด้วยซ้ำถามครับการใช้กลยุทธ์นี้จะทำให้กำแพงอีโก้ไม่ถูกตั้งขึ้นมากลยุทธ์ที่2หากจะให้คำแนะนำใครขออนุญาตเขาก่อนครับน้อยคนที่จะทำแบบนี้ครับแต่โค้ชมืออาชีพทุกคนทำครับเวลาคุณผู้ฟังฟังใครสักคนแล้วรู้แล้วว่าปัญหาเขาคือแบบนี้และเขาสามารถทำแบบนี้เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ได้หากใช้คำถามแล้วเขาก็ยังดูคิดไม่ออกคุณผู้ฟังก็ถามไปเลยครับผมพอจะเห็นแล้วว่าสถานการณ์ของคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้ผมขออนุญาตแนะนำได้ไหมครับและ 100% ครับไม่มีใครตอบว่าไม่ได้ครับพอเขาตอบว่าได้ปุ๊บกำแพงอีโก้ก็จะไม่ถูกตั้งเพราะเขาส่งสัญญาณบอกตัวเขาเองแล้วว่าเราจะฟังคำแนะนำต่อจากนี้เพราะเราตอบไปแล้วว่าได้หลังจากนี้แหละครับไม่ว่าท่านจะพูดอะไรเขาก็จะฟังลูกทำแบบนี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นงั้นคุณแม่ขออนุญาตแนะนำได้ไหมคะเมื่อเด็กเขาตอบคำว่าได้ครับจิตใต้สำนึกเขาเปิดรับแน่นอนครับเพราะจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกของเด็กยังรวมเป็นก้อนเดียวกันอยู่
เป็นโค้ชอย่าเป็นนักวิจารณ์ครับเอาล่ะครับข้อสุดท้ายข้อที่3สมมติมีใครมาสั่งงานคุณผู้ฟังอยากได้ยินประโยคเชิงไหนมากกว่ากันระหว่างขอร้องกับออกคำสั่งแทบไม่ต้องเดาคำตอบเลยถูกต้องไหมครับตัวอย่างครับสมมติมีใครสักคนมาสั่งงานคุณผู้ฟังแล้วเขาบอกว่าคุณช่วยทำอันนี้หน่อยสิขอวันพรุ่งนี้เลยขอเร่งด่วนหน่อยนะครับเพราะมีงานอื่นต้องทำต่ออันนี้คือการออกคำสั่งแต่ถ้าเป็นการขอร้องล่ะครับมันจะมีน้ำเสียงภาษากายแล้วก็ประโยคที่เปลี่ยนไปพอดีผมกำลังมีงานหนึ่งอยากให้คุณช่วยดำเนินการให้หน่อยได้หรือไม่ครับเพราะตอนนี้คิวเต็มมากเลยแล้วอยากใช้ฝีมือกับมุมมองของคุณต่องานนี้ด้วยพอจะให้คำแนะนำได้บ้างไหมครับขอร้องครับสุดท้ายแล้วครับคำขอร้องดีกว่าการออกคำสั่งเสมอและทุกวันนี้เรากำลังใช้อะไรมากกว่ากันน่าคิดมากกับข้อนี้นี่คือส่วนแรกจากหนังสือวิธีพูดกับคนครับเห็นไหมครับหนังสือดูเหมือนจะเรียบง่ายไม่มีอะไรแต่กลยุทธ์ทั้งหมดที่ผมเล่ามาจากหนังสือเล่มนี้ยังมีกลยุทธ์ Triple A อีกนะครับที่ผมยังไม่ได้นำมาพูดเพราะเนื้อหาเยอะพอสมควรแต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเอาเคล็ดลับทั้งหมดที่ผมนำมาถ่ายทอดผ่านคลิปนี้ไปใช้กับคนใกล้ตัวดูไม่ว่าจะเป็นคนที่อาวุโสมากกว่าหรือน้อยกว่าใช้ได้แทบทั้งสิ้นครับและท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารอีกเลยเพราะท่านรู้วิธีพูดกับคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากศึกษาเรื่องการพูดให้เข้มกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถดูได้ผ่าน Empowerment Storytelling นะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่เราเคยทำไว้แล้วมีลงย้อนหลังเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างหรือหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าใจจิตวิทยาเรื่องมนุษย์จริงๆคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับเรามีทั้งตำราความสำเร็จ The Golden Path ตำรา Human Nature หากท่านเรียนท่านจะเข้าใจเลยว่าทำไมระบบการคิดของมนุษย์ถึงทำให้เราเป็นแบบนี้ทั้งหมดอยู่ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ